เอาไม้แขวนเสื้อวางก่อนไหมครับตั้งใจไปส่งน้าพลอยหน่อยมะน้าพลอยจะไปละวางพี่พายุวางก่อนแล้วไปส่งน้าพลอยก่อนพี่พายุมาวางก่อนมาส่งน้าพลอยก่อนเร็วพี่สาเปิดประตูให้น้าพลอยหน่อยครับไม่ใช่ครับนั่นล็อกไม่ใช่ครับอ๋อโอเคได้ละบายบายพี่สายไม่ต้องแล้วส่งน้าพลอยส่งเขาลิฟต์ก่อนใช่ไหมครับน้าพลอยไปแล้วนะพี่พายุไม่มาส่งน้าพลอยหรอบายบายนะไปส่งน้าพลอยมาส่งน้าพลอยมาจูงส่งน้าพลอยยังไงกดลิฟต์ให้น้าพลอยกดลิฟต์ให้น้าพลอยยังไงครับโอ้ถึงไหมลูกโอเคบายบายกลับเข้าห้องไปหาหมามีป่ะบายบายครับเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายพี่สายบ๊ายบายพี่พาบ๊ายบาย